ตีแม่คนแรกเลยนกเนี้ย เขาบอกพี่แต่งมากินจิตใจพี่แต่งหัวล้อไม่นกคนแรกกำลังมาบอกพี่นี่เชื่อนกฉันเป็นคนดี โอ้ตีเลย ว่าอยากเลี้ยงงู สวัสดีค่ะช่องเบนเบอร์รี่ค่ะ วันนี้เป็นวันฝนตกนะคะ ตก เป็น แบ แบบ บเป็นเก็บตกรอบนี้นะ เต็นท์ปลิวเลยค่ะเบนเบอร์รี่เพิ่งมานะคะ แล้วก็ได้นั่งโต๊ะนี้ค่ะ VIP ค่ะลิงไซส์เลยนะคะคุณแม่จะไม่สาดน้ำยำใส่ใช่ไหมเมื่อกี้เต็นท์ปลิวไปแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งกางใหม่แต่ว่ามีน้องส่งรูปไปให้ดูอยู่ สุดเลยยิงสุดเลยสายสุด ถ้าบูก็กลับไปเปลี่ยนเสื้อ นี่มัน ใกล้มากค่ะทุกคน ซูม บัตร 5,000 วันเนี้ยนี่นะคะ อารมณ์ดีล่าเริงไงเห็นเต็นท์ปลิวเมื่อกี้ อะไรนะ เห็นเต็นท์ปลิวเมื่อกี้ จับคนละขาก็ไม่อยู่ เอาไม่อยู่ ขาอยู่แต่ผ้าใบไป เข้าไปฟุบเลยเมื่อกี้มันน่ากลัวมากอ่ะ วันนี้อัพตยำปล่อยยาน เมื่อกี้ นะ ลูกค้ารถเหลือ7 โต๊ะเองนะ 7 โต๊ะเหรอคะ ใช่ค่ะ7 โต๊ะ7แล้วก็มี VIP อีกโต๊ะหนึ่งในห้องเก็บของ ต้องเปลี่ยนแล้วลูกค้าไม่ต้องช่วยกันจับขาโต๊ะแล้วลูกค้าถือจานยำเราวิ่งเลย ไม่ได้ลูกค้าปิดเป็นยุบหมดเลยอ่ะสงสัยแซลมอนนะคะ เรียกหรืออะไรคะหรือกินหรือทำคำถามคืออะไรเริ่มแล้วดูดาว แล้วนะคะ ต้องเอาไอ้เนี่ยก่อนนะหางอ่ะกินเข้าไปนี่แทงปากทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม นับกุ้งแก้วหน่อยเหลือเท่าไหร่เช็คข้าวเหนียวหน่อยเหลือเท่าไหร่ค่ะ เซฟเฮง ดูว่าออนแอนมีเท่าไหร่บุ๊กิ้งมีเท่าไหร่นะเติมพริกครับเอ๊ะค่ะมันจะมีกุ้งสด2ทูทูน1เป็น3ค่ะทุกคนแล้วก็วันแม่ร้านปิดนะคะ ใช่ค่ะจันทร์อังคารพุธค่ะ จันทร์อังคารพุธเปิดพฤหัสเขาปิดอาทิตย์อยู่แล้วแล้วก็ต่อไปจันทร์อังคารพุธเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์ ไม่รู้ว่าเกี่ยวเลยมีรสชาติเพี้ยนวางแผนการเดินทางนะคะจันทร์อังคารพุธเกี่ยวมานะก็ อุ้ยน้ำเย็นมันโดนขาเมื่อไหร่เท่าไหร่ เสียงใครอ่ะ ออนแฮน35อินสต็อก31ค่ะ เช็คสต็อกแล้วนะคะ ออนแฮนด์บุ๊กิ้งใช่ไหมคะ ออนแฮนบุ๊กิ้งค่ะ 35 certified 35ด้วยออนสต็อก on stock ออนโซ่ 31 อ่อนโซ่ นี่นะคะเดี๋ยวก็ อ่อนโซ่ ออนซอน 31 โอเคอินเนาะอ่อนโซ่ คืนเงินฟรี เอากุ้งสดมากุ้งสดอีกทีไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรื่องของเรื่องหนึ่งจะมีลูกค้าไม่กลับมาประมาณ10 บินอ่ะเหลือเกลียวอยู่ใช่อ๋อถ้าแดนมาแล้วก็เหลือ3ใช่ไหม แต่แม่สำเนียงโซซ่อง อะไรโซซอง ทำยังอะไรอ่ะ ใช่เดี๋ยวไข่เค็มไปแล้วไข่ซ่อง
สิร์ฟเติมเค็มไม่พริกต้น12ไม่ต้องล้างเนาะคุณไม้ค่ะคุณไม้ล้างกระมังไหมคะไม่พริกล้างกระมังไหมคะไม่พริกล้างกระมังไหม่เอ่ยไม่พริกไม่ต้องล้างเลยล้างใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ให้ลูกค้าล้างกระมังละ500อยากได้ตังค์ ช่วงนี้เชียร์ร้านกระมังยากมาก เชียร์ไม่เคยออกเลยล้างกระมังเดี๋ยวนี้ FC ถามหาทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยถ่ายดุดดิว ดูดิวยิง ใช่ไหมไม่ใช่ดุดดิวหลายอย่างนะคะพนักงานขายดิวท่านผู้ชมถามหาว่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็นดุดดิวในร้าน ยิง เลย ยิง อะไรนะ FC ถามหา อ๋อ มันไม่ถ่ายดุดดิวเลย เวลาแบบเขาจะถ่ายก็ถามว่าเขาบอกว่าถ่ายได้ไหมที่บอกว่าแป๊บนึง แล้วเขาก็กลับบ้านเลย โอ้จริงบอกแป๊บหนึงเหรอฝั่งนี้ล่ะได้เลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย แป๊บนึงมีงานรีวิวเข้านะ รีวิวเลยคะ โรงพยาบาลสัตว์ นึกว่ารีวิวอาหารหมา จริง ดุดดิวดูหรือยัง ดูแล้ว มวนบ่โซโลเซเรียดีปะ มวนดีเดี๋ยวไปอีกนะคะตอนลิงคลอดลูก ลิงอีกกี่เดือนคะ ดูเนี่ยคิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละ ไปให้กันเสร็จเลย นะ ล่าสุดนกตาย เอ้าตายแล้วเหรอ จิตตายเสีย เอ้า ใจมาก อะไร เลย อะ ใจหายว้า เรื่องจริงปะ ที่นกปีศาจ เอ้าวันนั้นยังอยู่ดีๆอยู่เลย แม่ก็บอกว่ากิมจิตาย ที่นกปีศาจมันเป็นปีศาจ แม่โดนไหม โอ้โหโดนคนแรกเลยจ้ามันตีแม่คนแรกเลยนกเนี้ย จะลงไปเขาบอกพี่แต่งว่ากิมจิตายพี่แต่งหัวล้อ พี่แต่งก็โดนใช่ไหมโดนทุกคน โดนคนแรก เมื่อเช้าก็เลยใส่บาตรกิมจิไม่นางลงคนแรกนางมาบอกนี่ไม่เชื่อนางบอกหยุด ใส่ลาย นี่ว่ามันก้าวร้าวนะอีกิมจิ นกฉันเป็นคนดี แล้วบอกแม่มันไม่เป็นนะตีมี นกมันจิก ตีแม่เลยนะ โอ้ตีเลย พี่เมย์จิกทุกคนแม่ดุดดิวก็โดนจิก จิกจริงบอกโอ้จิกหมดเลือดเลยมันอยากพามันไปจันมากเลยที่ไปดูเหยี่ยวอ่ะไม่อยากไปปล่อยตรงนั้นนะแบบให้เหยี่ยวดูตีมันอ่ะ สบายแล้วแม่ก็เลิกอาฆาตแค้นมันเถอะ แม่ มีรายการมันเยอะ ใช่แม่ไม่ต้องกังวลหรอกกิมจิตายอ่ะสถานีต่อไปคือ Snake แล้วนี่ จะเลี้ยงงูแล้วในทุกวันเนี้ย แล้วจะเอามาลานด้วยแล้วจะปล่อยแบบไม่บอกใคร บอกหน่อยเผื่อวิ่ง เดี๋ยวลิงแบบมันอืดแล้วโทรมาเลยนะ เดี๋ยวผู้สื่อข่าวจะไปดูลิงออกลูก ตอนนี้ไม่ติดต่อละ เรื่องจริง ใช่ มีอันนี้เหลือคูม้า2ละ ติดต่องูเหลือมมันงูเหลือมป่า อยากเลี้ยงงูบอล คุณดิวอยากเลี้ยงงูนะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อมูลเกี่ยวกับงู ใช่เคยเห็นโพสต์ที่เขาแชร์ว่างูหนีออกจากกรง นี่ ปะ ขาดเนี่ยนี่ขาดก็เลยต้องเลี้ยงอยากเลี้ยง ขาดสัตว์เลี้ยงหรือขาด ขาดงู ดมยานะคะเป็นการดมยา จริงงูบอลเป็นงูที่แบบทำให้เราทำ อะไร ให้เา คืองูบอล บอลไพทอนน่ะ สีหยัง นี่เอาให้ดูอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย โอ้โหเข้าเรื่องเลย หนูเลือกสีแล้วด้วยแม่ โอ้ย แม่แต่ย่านน่ารัก คนนั้นน่ารัก ซื้อไปกินพี่อีเป็นบอซื้อไปกินหัวสีนี้ก็สวย ไหน เอาทุกสีเลยดีกว่า ไหนหันมาดูตัวใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ ตัวผู้โตสุดก็ความยาวอยู่ที่ประมาณ1.5 เมตร ถ้าใครมีข้อมูลก็ นี่สีนี้ เม้นบอกหน่อยนะคะ สวยมากเลยอะ มันมีพิษไหม ไม่มีพิษ โอ้ได้ ไม่มี ถ้า ใส่ ไม่ ดุ มีพิษอะ ร้าย ใช่ เป็นมิตรต่อมนุษย์ ชอบกอดรัดมนุษย์ แล้วกิมจินี่เป็นมิตรต่อมนุษย์ไหม เป็นภัยต่อมนุษย์ เอ เนี่ย อ อันเนี้ยสวยนะว่าอันเนี้ยสวย ตายแล้ว
ไปเลี้ยงงูแล้วนะคะมินิซูจะครบสมบูรณ์แบบแล้ว ใช่ช ถ้า อบ ใคร มา ยัง นักใช่ไหมได้ฉันจะเลี้ยงเลยนางงู มันก็จะเรียกเพื่อนมาเปล่าคนละพันอะไรเงี้ย เนี่ยฉันยังไม่ได้จะ รักสัตว์ทุกประเภท เนี่ยอันนี้ก็อีฟนั่นแหละบอกว่าอยากเลี้ยงงู ก็พูดสวยเนาะ เคยเห็นสีดำล้วนปะแล้วเป็นมันอะที่เขาแชร์กันว่ามันหนีอะ ชอบเลยอย่างเงี้ยนี่ว่าอย่างเงี้ยมันดูน่ารักเนี่ย อืม สีมันเหมือนขนมอยากเลี้ยงกลัวงูนะจริง เอ้า ๆไม่ชอบงู ถ้ามันไม่มีพิษมันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง แต่อยากเลี้ยงอืมนี่เนี่ยอันนี้ก็สุดเนี่ยอันนี้ดูดิดู เอ้ย ลาย อันนี้น่ากลัว เนี่ย ไปสปีชีส์งูแล้วนะคะ เนี่ยดูดิมันไม่มีความน่ากลัวเลยนะเห็นไหมเฮ้ยมันน่ารักนะเอาจริงๆนะดูเนี่ยน่ารัก มันรักเราไหมมันจะรักเราใช่ไหมแม่จะทวนออเดอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเลี้ยงอ่ะเดี๋ยวจะเอามาที่ร้าน เอามาที่ร้านเลยเหรอคะ ใช่มารับแค่ ระวังมีทองเล่นนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย อย่าลืมไปดูคลิปดิวเล่นกับหมานะคะขอบคุณค่ะ อะไรนะอันน่ะทำสนมมากมี เปิดเวทีแล้วนะคะ ลืมเลยเห็นไหม แปลงเป็นตัวเลข เพื่อนๆถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายดุดดิวนะคะ เพราะว่าพนักงานขาดแล้วตรงดุดดิวอะดุดดิวต้องไปทำอย่างอื่นไม่ได้อยู่ตลอดนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้ยำเมื่อกี้เดินมาหั่นหมูนะคะ แล้วก็ไปดูงานข้างหลังแล้วก็เดินกลับมา อันนี้ไม่เหมือนแซลมอนเลยว่ะมันเหมือนพลาสติกเหมือนยางอ่ะมันเป็นแบบแซลมอนสังเคราะห์อ่ะวันนี้มุมแหงนนะคะ เป็นพิเศษได้เลยค่ะดังนั้นพิธีการเป็นกฎการแต่งของกรรมการรักษาความสะอาดคณะรัฐมนตรีต้องเป็นที่ผู้ถือวิจิตรของพื้นที่เป็นเจ้าหน้าที่ของจะเป็นเจนในปีนี้ค่ะสำหรับสิ่งของน้ำผลไม้ต่างๆและเป็นนมโรตีพื้นจากนั้นได้ส่งสบู่สุรและสมุนที่ทั้งหมดนี้เป็นความเหมือนเช่นกันค่ะอาริยังขอยัดสมุนสิทธิ์การต้องเรื่องเรื่องของที่ทำให้ผมเลยว่าท่านดูหนูอยู่แล้วในโปรแกรมเป็นสุดยอดอยู่ในเรื่องแรกสำหรับการได้เกิดรถเรือสงครามนะครับที่รู้สึกรู้สึกสำหรับลูกค้าที่ได้ดูรถเรือสงครามนะครับคนรู้สึกรีทุกเรื่องกันแล้วค่ะเนื่องจากเป็นบนจันทร์น้ำมันนะครับผมอยากไปพร้อมกันค่ะเพื่อรถที่การดำเนินการในการสุดท้ายกิจกรรมของทางเราคุยกันผมก็รู้เลยเราต้องคุยกันแล้วขอบคุณค่ะ เอ้าเหรอ